วัสดีจ้าสวัสดีงามๆสวัสดีสุขุสุขคนด้วยจ้าเด้อ Hey guys welcome to my channel Asian Mama USA always welcome you come join me today I'm having some rice noodle it's a pho noodle pho noodle salad with the shrimp I got some morning glory onions okra bitter melons eggplants and some basil so come join me มาจะมามื้อนี้มากินตำเส้นเล็กกุ้งลวกนะจ๊ะสะดุ้งกุ้งก็มีผักบุ้งมีหอมมีอันกระเจี๊ยบนะจ๊ะหมักมะระขี้นกแล้วก็มะเขือแล้วก็พริกอีตูจ้ะมากินน้ำกันเลยเผ็ดคือเก่าจ้ะเผ็ดนัวตำเส้นเล็กนะจ๊ะ it's pho noodle you guys it's my first time trying it อยากลองกินเบิ่งจ้ะบ่เคยกินตำเส้นเล็กเพิ่งกินเป็นครั้งแรกเผ็ดแซ่บจ้ะแซ่บอยู่นะเส้นกุ้งลวกจ้ะร้านเปโซตำเผ็ดสุดยอดจ้ะน้อยแซ่บอยู่จ้ะตำเส้นเล็กมา
เข้ากันขนาดน้อยๆก็เริ่มแก่แล้วจ้ะแซ่บจ้ะเผ็ดจ้ะ
สุดยอดก็จะไปแล้วจ้ะก็ขอขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเนาะ thank you guys thank you so much for coming join me พี่ดาก็ขอให้สู่สุขคนมีความสุขสุขุสุขคนนะจ๊ะอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้ร่ำรวยสุขุสุขคนนะพอกันคลิปนี้ I'll see you guys next time bye bye